ถามกันเข้ามาเยอะนะครับมีเต็นท์สายมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าวันนี้จัดให้แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูงานจากแบรนด์ชายทิพย์นะครับเต็นท์ตัวนี้จะเป็นทรงนะฮะออกแนวทรงโทนอลหรือว่าทรงอุโมงค์นั่นเองนะครับเป็นตัวเต็นท์ที่ออกแบบมานะอย่างที่บอกเหมาะกับสายมอเตอร์ไซค์ใครที่ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวอยากให้ดูตัวนี้ไว้เป็นเรียกว่าเป็นตัวเลือกตัวผ้าให้มาเป็นผ้าสเปคนะ150D พร้อมกับการเคลือบซิลเวอร์แบบนี้ครับนะอันนี้เคลือบซิลเวอร์กันแดดมาให้ทั้งหลังเลยนะสำหรับรุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะไม่ธรรมดาแล้วก็ตัวออนนิ่งเนี่ยสามารถเปิดได้ทั้งหมด3ด้านเลยนะฮะทำให้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยมันสามารถเพิ่มมากขึ้นกว้างขึ้นทำให้เวลาไปเที่ยวเนี่ยนะฮะมอเตอร์ไซค์แบกของได้ไม่เยอะไม่ต้องกางเท้านะครับตัวนี้ข้อดีเขาเยอะจริงๆแล้วก็ขึ้นเสาเทเลสมาด้านข้างเพิ่มที่ใช้สอยใครมีมอเตอร์ไซค์นะครับเอามอเตอร์ไซค์เข้าจอดด้านข้างนี้ได้เลยมีรูปแบบนะฮะออกแบบดีไซน์มาสวยงามแล้วก็เหมาะกับการใช้งานจริงๆห้องนอนให้มานะฮะถือว่าไม่เล็กเลยนะฮะกว้างขวางนะครับ2 เมตร 20คูณกับ1 เมตร 70นะครับหัวก็ยังเหลืออยู่นะตัวนี้นะครับแล้วก็เท้าก็ยังเหลือเหมือนกันปลายเท้าบนก็จะเป็นมุ้งนะแบบนี้นะครับด้านหน้าก็จะมีมุ้งให้นะฮะมีสัวม่านบังตาให้อีกนะครับตัวนี้พับเก็บไว้อยู่เนาะลืมบอกอีกอย่างหนึ่งตัวนี้จะมีช่องสายไฟให้ด้วยนี่ใครที่อยากได้ใครที่สนใจสายมอเตอร์ไซค์พลาดไม่ได้นะครับผมทักเข้ามาได้เลยTriple One Outdoorมีจำหน่ายครับ